ฏิวัติพลังจิตสู่การปลดล็อกรหัสลับชีวิตเพื่อความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตในสเตจที่ 5 ระบบปฏิวัติพลังจิตนี้เป็นระบบที่เรียกว่าการเชื่อมโยงจิตใต้สำนึกกับจิตเดินสำนึกในระดับจักรวาลโดยผ่านสนามพลังของจิตวิญญาณของทุกท่านยิ่งฝึกฝนท่านก็ยิ่งจะพบกับประสบการณ์และความล้ำลึกของจิตท่านสามารถที่จะเรียนรู้การปฏิบัตินี้จากการเชื่อมกระแสจิตกับผมในแต่ละครั้งและการปฏิวัติพลังจิตคือวิวัฒนาการอันสูงสุดของมนุษย์ทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ก็ท่านโปรดพิสูจน์จากการฝึกสมาธิและกระแสจิตนี้พร้อมๆกับผมในสเตจที่ 5 เชื่อมโยงด้วยการมองดวงตาของผมเพื่อเชื่อมโยงกับสมาธิและจิตของท่านไปจนถึงก้นบึ้งของหัวใจเพื่อท่านได้ค้นพบกับความรักและความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ในการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เชื่อมกระแสจิตกับผมอีกครั้งหนึ่งครับจากนั้นก็ค่อยๆหลับตาลงเพื่อเชื่อมสมาธิภายในกับผมกับคลื่นกระแสจิตที่ผมกำลังแผ่รัศมีเชื่อมกับสนามพลังงานจักรวาลเพื่อเชื่อมกับท่านโดยตรงครับกำลังแผ่กระแสจิตของความสงบสุขภายในของเราขอให้ท่านรู้สึกว่าใจของท่านนั้นเต็มด้วยความสงบสุขเป็นอิสระจากความคิดหรือแม้แต่อารมณ์ใดๆก็ไม่สามารถจะครอบงำหรือคุกคามหัวใจหรือความรู้สึกของท่านได้แผ่กระแสความรักและความสงบสุขนี้ออกจากก้นบึ้งของหัวใจและรู้สึกถึงความอิ่มเอมอยู่ภายในใจของท่านขณะนี้ท่านจะรู้สึกตัวเบาๆและค่อยๆลืมตาขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่มีความสุขการฝึกฝนการปฏิวัติพลังจิตเพื่อปลดล็อกรหัสลับชีวิตนี้เป็นปฏิบัติการของ The Master Coach Academy ที่จะถ่ายทอดกระบวนการของการฝึกฝนสมาธิและพลังจิตที่เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกให้เกิดประสิทธิภาพที่สุดเพื่อนำพาความสำเร็จหรือว่าความสมปรารถนาตามที่ท่านต้องการและสามารถที่จะทำให้ชีวิตของทุกท่านที่ฝึกฝนระบบปฏิวัติพลังจิตนี้ค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวของท่านเองขอให้ท่านเชื่อมกระแสจิตกับผมอีกครั้งหนึ่งเพื่อเชื่อมคลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็ก
ผ่านฝ่ามือของผมอีกครั้งหนึ่งมันจะรู้สึกเหมือนมีคลื่นไฟฟ้าหรือสนามพลังงานกำลังวิ่งผ่านไปยังร่างกายหรือทะลุทะลวงไปยังเซลล์ชีวิตของท่านจะรู้สึกซ่าๆหรือรู้สึกเหมือนสนามพลังกำลังแผ่รัศมีของสนามพลังที่เต็มไปด้วยประจุไฟฟ้าอ่อนๆไปทั่วสารพางกายหรือทั่วร่างกายของท่านก็ท่านรู้ว่านี่คือการกระตุ้นสมาธิและจิตโดยผ่านคลื่นกระแสของสนามพลังไฟฟ้าจักรวาลไปยังเซลล์ชีวิตของท่านทุกๆคนครับขอให้ท่านฝึกฝนสมาธิด้วยการเชื่อมกระแสจิตกับผมในแต่ละวันอย่างน้อยก็1 ครั้งหรือ2 ครั้งขึ้นไปท่านจะพบกับประสบการณ์ที่ล้ำลึกรวมทั้งสามารถดึงดูดความสำเร็จหรือว่าความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตของท่านเช่นเดียวกับที่ผมได้ดึงดูดความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตของผมอย่างครบถ้วนและก็สมบูรณ์แล้วในขณะนี้ขอให้ท่านเชื่อมโยงกระแสจิตของท่านกับจักรวาลโดยผ่านการทำสมาธิกับผมอีกครั้งหนึ่งขอให้ท่านได้เรียนรู้ว่าพลังจิตนี้มีอยู่จริงไม่ใช่เรื่องงมงายหรือเป็นเรื่องไร้สาระแต่เป็นพลังที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่บริสุทธิ์หัวใจที่เบิกบานและหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความงดงามขอให้ท่านติดตามการฝึกฝนการปฏิวัติพลังจิตในยุคพลังงานใหม่เพื่อปลดล็อกรหัสรับชีวิตสู่ความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตในตอนต่อไปเพื่อจะได้เพิ่มพูนพลังชีวิตของท่านและสามารถนำพาชีวิตที่ท่านปรารถนามาสู่ตัวท่านเองได้อย่างง่ายดาย